ดีครับลองฟังอกหักจากคาเฟ่นะครับสายันนิรันดรสนุกสนุกนะครับร้องให้ฟังเล่นๆนะครับเสียงไม่ดีนะครับแต่ว่าอยากจะร้องนะครับชอบในการร้องเพลงเป็นการผ่อนคลายชนิดหนึ่งนะครับนะหลายๆท่านอาจจะชอบร้องเพลงนะครับผมก็คนหนึ่งนะครับที่ชอบร้องเพลงลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋นักร้องคาเฟ่ที่มานั่งคุยคืนนั้นเจ้าขึ้นร้องเพลงยังคล้องมาลายรางวันมาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้นคุยกันถึงตีสองกว่าเจ้าปิ่นหอมกลุ่นเนื้ออุ่นยามอิงไม่หายมีน้องเคียงใกล้ช่วยให้ใจพี่ปนาชิบเบียบางบางน้องนางเคียงข้างกายายามห่างใจยังครวญหาอยากมาคาเฟ่ทุกคืนคืนพี่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคนใหม่เป็นแขกโต๊ะใหญ่คล้องควงมาลายวานชื่นเข้าซื้อเวลาอบน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าวพี่ตรมสุดฟื้นไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่าลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋พี่มาคาเฟ่คืนนี้ด้วยใจเงาๆชิบเบียร์คนเดียวคอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้าไม่มีมาลัยคล้องเจ้าเก๋ทิ้งเรานั่งเศร้าเดียวดายผิดบ้างถูกบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับนะ